วัสดีครับพบกับช่องสติ๊กฟิชชิ่งอินดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ที่บ้านอ่างเก็บน้ำครับไม้อ่างเก็บน้ำสำหรับเหยื่อที่ใช้ครับกบยางสายเขียวครับสำหรับขั้นที่ใส่ก็เป็นขั้นฮันเตอร์ครับนี่ไม่สีดวัดกระเด็นกระดอนเลยครับสุดยอดอีหลีขั้นนี้เงียบกิ๊บกัดบ่ถือครับกัดแล้วครับกัดแล้วเรียบร้อยครับอีช่อนนี่เต็มปากครับกัดสายเขียวกบยางผมเองครับสุดยอดกัดโหดแห้งแม่หมานครับ